7 สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่ออายุ 65 ถ้าคุณอยากดูดีมีเสน่ห์และดูมีชีวิตชีวาเมื่อก้าวเข้าสู่วัย 65 ปีขึ้นไปหลายคนอาจมองว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจากชีวิตที่แสนวุ่นวายเป็นช่วงเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบเหมือนสมัยวัยทำงานแต่รู้หรือไม่ว่าแม้อายุจะเพิ่มขึ้นคุณก็ยังสามารถคงความดูดีมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยพลังชีวิตได้เสมอไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนแก่ที่เฉื่อยชาไร้ชีวิตชีวาเพราะความจริงแล้ววัยนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดูแลตัวเองให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเพียงแค่คุณต้องรู้จักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมบางอย่างที่อาจทำให้คุณดูแก่กว่าวัยหมดเสน่ห์และไร้ชีวิตชีวาไปโดยไม่รู้ตัวโลกยุคใหม่เปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขได้มากขึ้นกว่าที่เคยไม่ว่าคุณจะอยากออกเดินทางท่องเที่ยวอยากลองทำสิ่งใหม่ๆหรือแม้แต่อยากเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นขอเพียงแค่คุณดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจทำลายเสน่ห์และความสดใสของคุณไปโดยไม่รู้ตัวในบทความนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ7 สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่ออายุ 65 เพื่อให้คุณยังคงเป็นคนที่ดูดีสดใสและมีพลังดึงดูดใจอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าหรือแม้แต่เป็นวัยเกษียณที่ยังเต็มไปด้วยพลังคุณก็สามารถเป็นคนที่ใครๆต่างหลงใหลได้เพียงแค่คุณต้องรู้ว่าอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงและอะไรที่ควรให้ความสำคัญมากขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสวยงามภายนอกเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตใจการมีพลังบวกและการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอีกด้วยเมื่อคุณดูดีจากภายในความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณก็จะเปล่งประกายออกมาสู่ภายนอกโดยธรรมชาติดังนั้นหากคุณต้องการใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างเต็มที่สนุกสนานและมีเสน่ห์อยู่เสมอเรามาดูกันว่า7 สิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้างและควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสดใสและพลังงานบวกอยู่เสมอข้อที่ 1 แต่งตัวให้แก่กว่าวัยกับดักแฟชั่นที่ทำให้ดูมีอายุมากขึ้นและวิธีแก้ไขให้ดูสดใสขึ้นคุณเคยรู้สึกไหมว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่ทำให้คุณดูแก่กว่าที่ควรจะเป็นหลายครั้งที่เราเลือกเสื้อผ้าด้วยความเคยชินหรือความสะดวกสบายแต่กลับกลายเป็นว่าสไตล์ที่เราชอบอาจทำให้เราดูมีอายุมากกว่าความเป็นจริงวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้การแต่งตัวของคุณดูแก่เกินวัยและจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ดูสดใสมีชีวิตชีวาและยังคงความเหมาะสมตามวัยของคุณไปพร้อมๆกันเสื้อผ้าที่หลวมเกินไปจากความสบายสู่ความแก่ทำไมเสื้อผ้าหลวมทำให้คุณดูแก่ขึ้นเสื้อผ้าที่หลวมเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกสบายตัวแต่ปัญหาคือเสื้อผ้าที่ใหญ่กว่าตัวจะทำให้รูปร่างของคุณดูไม่มีโครงสร้างขาดมิติและอาจทำให้ดูแก่กว่าที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะเสื้อที่มีทรงตรงไม่มีการเข้ารูปหรือเดรสที่ยาวเกินไปล้วนทำให้คุณดูเหมือนพยายามปกปิดรูปร่างมากกว่าจะโชว์สไตล์ของตัวเองวิธีแก้ไขเลือกเสื้อผ้าที่พอดีตัวไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้ารัดรูปแต่ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีทรงเข้ากับสัดส่วนของร่างกายเช่นเสื้อที่มีการตัดเย็บให้พอดีกับช่วงเอวหรือกางเกงที่กระชับบริเวณสะโพกแต่ไม่กั๊บเกินไปเสื้อผ้าทรงเข้ารูปบางส่วนหากไม่อยากเปลี่ยนสไตล์มากลองเลือกเสื้อผ้าที่มีลูกเล่นเช่นเสื้อที่เข้ารูปช่วงเอวแต่ปลายบานเล็กน้อยหรือกางเกงที่มีขอบเอวสูงเพื่อเน้นสัดส่วนใช้เข็มขัดช่วยสร้างมิติการเพิ่มเข็มขัดเข้าไปกับเดรสหรือเสื้อโอเวอร์ไซส์สามารถช่วยให้รูปร่างของคุณดูชัดขึ้นและไม่ทำให้ดูเป็นผ้าหลวมๆคลุมร่างกายสีจืดชืดทำให้ดูหม่นหมองและแก่กว่าอายุจริงทำไมสีจืดชืดทำให้คุณดูแก่สีของเสื้อผ้ามีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์ของคุณมากกว่าที่คิดหากคุณเลือกสีที่จืดชืดหรือสีโทนหม่นๆเช่นสีเทาหม่นสีเบจที่ไม่มีชีวิตชีวาหรือสีพาสเทลที่อ่อนมากเกินไปอาจทำให้ใบหน้าของคุณดูซีดและมองไม่สดใส
วิธีแก้ไขเลือกสีที่เหมาะกับโทนสีผิวลองสำรวจว่าคุณมีโทนสีผิวแบบไหนโทนเย็นเช่นผิวขาวอมชมพูหรือผิวขาวซีดควรเลือกสีสดใสที่มีอันเดอร์โทนเย็นเช่นน้ำเงินฟ้าเขียวหรือชมพูโทนอุ่นเช่นผิวสีแทนหรือเหลืองควรเลือกสีที่มีอันเดอร์โทนอุ่นเช่นสีส้มสีแดงสีเขียวมะกอกเพิ่มสีสันให้ชุดของคุณหากไม่มั่นใจในการใส่เสื้อสีสันสดใสทั้งตัวลองเริ่มจากไอเทมเล็กๆเช่นผ้าพันคอกระเป๋าหรือรองเท้าใช้คู่สีที่ช่วยเสริมกันการจับคู่สีให้เข้ากันสามารถช่วยให้ลุคดูโดดเด่นขึ้นเช่นสีฟ้ากับสีส้มสีแดงกับสีขาวสีเหลืองกับสีกรมเสื้อผ้าสไตล์เก่าไม่อัปเดตตามยุคสมัยทำไมสไตล์เสื้อผ้าเก่าทำให้ดูแก่เสื้อผ้าที่มีดีไซน์เก่าหรือสไตล์ที่ไม่ได้อัปเดตมานานอาจทำให้คุณดูแก่ขึ้นโดยไม่รู้ตัวเช่นเสื้อมีลายลูกไม้ที่ดูโบราณชุดกระโปรงที่มีลวดลายดอกไม้เล็กๆสไตล์คลาสสิกหรือกางเกงยีนที่มีขาบานมากเกินไปวิธีแก้ไขเลือกเสื้อผ้าที่มีดีไซน์ร่วมสมัยไม่จำเป็นต้องตามแฟชั่นจ๋าแต่ควรเลือกดีไซน์ที่ไม่ดูเก่าจนเกินไปเช่นเสื้อเชิ้ตโอเวอร์ไซส์แต่มีการตัดเย็บที่ทันสมัยหรือกางเกงยืนขาตรงที่ดูคลาสสิกแต่ไม่ตกยุคเพิ่มความสดใสให้ลุคด้วยแอ็กเซสซอรีแค่เพิ่มเครื่องประดับสไตล์โมเดิร์นเช่นต่างหูมินิมอลสร้อยคอลเลเยอร์หรือแว่นกันแดดเท่ๆก็ช่วยให้ลุคของคุณดูทันสมัยขึ้นรองเท้าและกระเป๋าที่ดูเชยหรือไม่มีดีไซน์ทำไมรองเท้าและกระเป๋ามีผลต่อภาพลักษณ์แม้ว่าคุณจะเลือกเสื้อผ้าดีแค่ไหนแต่ถ้ารองเท้าหรือกระเป๋าดูเชยหรือเก่าเกินไปก็สามารถทำให้ลุคโดยรวมดูแก่ได้เช่นรองเท้าคัชชูหัวตัดที่ไม่มีดีไซน์หรือกระเป๋าหนังที่ดูหนักและมีรูปทรงโบราณวิธีแก้ไขเลือกกระเป๋าที่ดูมีดีไซน์ร่วมสมัยลองเปลี่ยนจากกระเป๋าหนังทรงโบราณมาเป็นกระเป๋าที่มีรูปทรงเรียบง่ายแต่ดูแพงเช่นกระเป๋าทรงโฮโบหรือกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมขนาดกลางทรงผมและการแต่งหน้าอย่ามองข้ามทรงผมที่ทำให้ดูแก่ทรงผมมีผลต่อภาพลักษณ์โดยรวมมากหากเลือกทรงที่ไม่เหมาะกับใบหน้าอาจทำให้คุณดูแก่ขึ้นเช่นผมยาวตรงแบนๆไม่มีเลเยอร์ผมสั้นเกินไปจนดูไม่มีวอลลุ่มผมที่มีสีหม่นๆหรือดัดลอนที่ดูโบราณวิธีแก้ไขลองเพิ่มเลเยอร์ให้ผมเพื่อให้ดูมีมิติทำสีผมที่ช่วยเพิ่มความสดใสเช่นน้ำตาลช็อกโกแลตน้ำตาลคาราเมลหลีกเลี่ยงการดัดลอนที่เล็กเกินไปควรเลือกเป็นลอนใหญ่ที่ดูเป็นธรรมชาติการแต่งตัวให้ดูมีชีวิตชีวาและอ่อนกว่าวัยไม่ใช่เรื่องยากแค่เลือกเสื้อผ้าที่พอดีตัวมีสีสันสดใสอัปเดตสไตล์ให้เข้ากับยุคสมัยและใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างรองเท้ากระเป๋าและทรงผมเท่านี้คุณก็สามารถเปลี่ยนลุคให้ดูสดใสขึ้นได้แล้วข้อที่2ละเลยการดูแลสุขภาพภัยเงียบที่ส่งผลระยะยาวสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์แต่หลายคนกลับละเลยและไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของตนเองบางครั้งอาจเป็นเพราะภาระหน้าที่การทำงานที่หนักหน่วงหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัวการละเลยสุขภาพอาจนำไปสู่ปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังความเสื่อมโทรมของร่างกายหรือแม้กระทั่งลดคุณภาพชีวิตในระยะยาวบทความนี้จะพูดถึงสาเหตุของการละเลยสุขภาพผลกระทบที่เกิดขึ้นและแนวทางป้องกันเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นสาเหตุของการละเลยสุขภาพขาดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพหลายคนไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพเนื่องจากไม่มีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการการออกกำลังกายหรือโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจึงทำให้ละเลยพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพไปโดยไม่ตั้งใจภาระหน้าที่และเวลาที่จำกัดคนที่ทำงานหนักหรือมีภาระหน้าที่มากเช่นผู้บริหารพนักงานบริษัทหรือพ่อแม่ที่ต้องดูแลครอบครัวมักไม่มีเวลาใส่ใจสุขภาพของตนเองทำให้ละเลยการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือพักผ่อนอย่างเพียงพอ
พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมการดื่มสุราสูบบุหรี่การนอนดึกและการรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพแต่หลายคนยังคงทำอยู่เพราะความเคยชินหรือความสะดวกสบายความเครียดและปัญหาทางอารมณ์ความเครียดจากการทำงานการเงินหรือชีวิตส่วนตัวสามารถทำให้คนมองข้ามสุขภาพของตนเองได้หลายคนใช้วิธีคลายเครียดที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การละเลยการตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคต่างๆแต่หลายคนคิดว่าตนเองแข็งแรงดีและไม่มีความจำเป็นต้องไปตรวจซึ่งอาจทำให้โรคร้ายแรงถูกพบช้าเกินไปผลกระทบจากการละเลยสุขภาพโรคเรื้อรังและภาวะแทรกซ้อนโรคหัวใจและหลอดเลือดการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงไม่ออกกำลังกายและความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคนี้โรคเบาหวานพฤติกรรมการกินที่ไม่มีระเบียบและขาดการออกกำลังกายสามารถนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2ได้โรคความดันโลหิตสูงเกิดจากการบริโภคโซเดียมมากเกินไปการขาดการออกกำลังกายและความเครียดสะสมระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอคนที่ละเลยสุขภาพมักป่วยง่ายขึ้นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลงทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและโรคต่างๆสุขภาพจิตที่ถดถอยสุขภาพกายและสุขภาพจิตมีความเกี่ยวข้องกันหากร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพจิตก็อาจได้รับผลกระทบเช่นภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลและภาวะหมดไฟอายุขัยที่สั้นลงผู้ที่ดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องมักมีอายุขัยที่ยืนยาวกว่าในทางกลับกันการละเลยสุขภาพจะทำให้อายุขัยสั้นลงและอาจมีโรคภัยร้ายแรงในช่วงบั้นปลายของชีวิตค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นการรักษาโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายแรงมักมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการป้องกันการละเลยสุขภาพอาจทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลในการรักษาตัวในภายหลังวิธีป้องกันและดูแลสุขภาพรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เลือกกินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนเช่นผักผลไม้โปรตีนที่ดีและไขมันที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันทรานสูงเช่นอาหารฟาสต์ฟู้ดและขนมขบเคี้ยวออกกำลังกายเป็นประจำออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30 นาทีอย่างน้อย5 วันต่อสัปดาห์เช่นวิ่งว่ายน้ำหรือโยคะการออกกำลังกายช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเบาหวานและช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นจัดการความเครียดใช้วิธีผ่อนคลายเช่นการทำสมาธิฟังเพลงหรือทำกิจกรรมที่ชอบหลีกเลี่ยงความเครียดจากการทำงานโดยการวางแผนงานให้ดีขึ้นนอนหลับให้เพียงพอผู้ใหญ่ควรนอนหลับวันละ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนการนอนหลับที่ดีช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เป็นอันตรายงดสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากลดการบริโภคน้ำตาลและโซเดียมเกินปริมาณที่แนะนำตรวจสุขภาพเป็นประจำควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้งเพื่อค้นหาโรคที่อาจเกิดขึ้นและป้องกันได้แต่เนิ่นๆการตรวจสุขภาพสามารถช่วยให้พบปัญหาสุขภาพก่อนที่อาการจะแสดงออกมาการละเลยสุขภาพเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามโดยไม่รู้ตัวแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจรุนแรงและส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาวการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเช่นการรับประทานอาหารที่ดีออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอก็สามารถช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นดังนั้นอย่าปล่อยให้การละเลยสุขภาพกลายเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากในอนาคตควรเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวข้อที่ 3คิดว่าตัวเองแก่เกินไปสำหรับสิ่งใหม่ๆหลายคนเมื่ออายุมากขึ้นอาจรู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่การเริ่มต้นธุรกิจการทำกิจกรรมที่ไม่เคยลองหรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆความคิดนี้มักเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นสังคมที่มองว่าเมื่อแก่แล้วควรหยุดนิ่งหรือความกลัวในความเปลี่ยนแปลงที่อาจทำให้รู้สึกไม่มั่นใจแต่แท้จริงแล้ว
ไม่มีใครแก่เกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ทำไมเราถึงคิดว่าแก่เกินไป 1. อิทธิพลของสังคมและวัฒนธรรมในหลายวัฒนธรรมมีแนวคิดว่าสิ่งใหม่ๆนั้นเหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้นเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยเกษียณหลายคนถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าอายุมากแล้วต้องอยู่แบบเรียบง่ายหรือแก่แล้วจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆให้เหนื่อยทำไมสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้สูงวัยจำนวนมากปิดกั้นโอกาสของตัวเอง 2. ความกลัวและความไม่มั่นใจอายุมากขึ้นมักมาพร้อมกับความกลัวความล้มเหลวกลัวว่าทำแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จหรือกลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้เป็นกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้เราก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย 3. ประสบการณ์ที่ผ่านมาบางครั้งประสบการณ์ในอดีตเช่นเคยล้มเหลวเคยโดนดูถูกหรือเคยพยายามแล้วไม่ประสบความสำเร็จอาจทำให้เกิดแนวคิดว่าตอนหนุ่มเรายังทำไม่ได้เลยแล้วตอนนี้จะทำได้อย่างไรซึ่งเป็นกับดักความคิดที่ทำให้เราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆอีกครั้งทำไมอายุไม่ใช่อุปสรรคของการเริ่มต้นใหม่ 1. สมองสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของเราสามารถสร้างเส้นใยประสาทใหม่ได้ตลอดชีวิตหรือที่เรียกว่า neuroplasticity ซึ่งหมายความว่าแม้อายุมากขึ้นเราก็ยังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอการเริ่มต้นเรียนรู้ในวัยสูงอายุอาจจะใช้เวลานานขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ 2. ประสบการณ์ช่วยให้เราตัดสินใจดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากกว่าคนหนุ่มสาวซึ่งทำให้เราสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบมากขึ้นลดความผิดพลาดและมีมุมมองที่กว้างขึ้นในการแก้ปัญหาดังนั้นการเริ่มต้นใหม่ในวัยนี้อาจมีโอกาสสำเร็จมากกว่าตอนหนุ่มสาวด้วยซ้ำ 3. ตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในวัยสูงอายุมีตัวอย่างมากมายของคนที่เริ่มต้นใหม่ในวัยสูงอายุและประสบความสำเร็จเช่นโคลอนแซนเดอร์ผู้ก่อตั้ง KFC เริ่มต้นธุรกิจของเขาเมื่ออายุ65ปีแอนนาแมรี่โรเบิร์ตสันโมเสสศิลปินชื่อดังที่เริ่มวาดภาพเมื่ออายุ78ปีและมีผลงานขายได้ในราคาหลายล้านบาทเรย์คร็อกผู้ทำให้ M&M's กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกเริ่มธุรกิจฟาสต์ฟู้ดเมื่ออายุ52ปีเวนอนิกาซัวเรสคุณยายวัย70ปีที่เริ่มเรียนเล่นสเก็ตบอร์ดและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่จะเริ่มต้นใหม่อย่างไรเมื่อคิดว่าแก่เกินไป 1. เปลี่ยนมุมมองของตัวเองแทนที่จะคิดว่าฉันแก่เกินไปแล้วลองเปลี่ยนเป็นตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะลองสิ่งใหม่ๆเพราะเราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่มต้น 2. ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียวอาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเช่นเรียนรู้ภาษาใหม่ฝึกเล่นดนตรีเริ่มออกกำลังกายหรือแม้แต่เรียนรู้การใช้โซเชียลมีเดียแล้วค่อยๆขยายไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้น 3. หาสังคมที่สนับสนุนการมีเพื่อนหรือคนรอบข้างที่สนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญลองเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจคล้ายกันเช่นกลุ่มออกกำลังกายของผู้สูงอายุกลุ่มเรียนรู้การลงทุนหรือชมรมงานอดิเรกเพื่อให้ได้แรงบันดาลใจและกำลังใจจากคนอื่นๆ 4. อย่ากกลัวความล้มเหลวทุกความสำเร็จล้วนมาพร้อมกับความล้มเหลวอย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดคุณลองมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนและก้าวต่อไป 5. ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ปัจจุบันการเรียนรู้และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทำได้ง่ายขึ้นมากผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์บทความวิดีโอหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยพัฒนาทักษะต่างๆทำให้ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้การคิดว่าแก่เกินไปเป็นเพียงความเชื่อที่จำกัดศักยภาพของเราเองอายุไม่ใช่ข้อจำกัดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การทำงานการเริ่มธุรกิจหรือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้เสมอขอเพียงแค่เปิดใจลองก้าวออกจากคัมฟอร์ตโซนและเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถทำได้เพราะไม่มีใครแก่เกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆในชีวิตข้อที่ 4. ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลาสาเหตุผลกระทบและวิธีแก้ไขทำหน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลา
เป็นพฤติกรรมที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตว่าตัวเองทำบ่อยแค่ไหนบางครั้งอาจเป็นเพราะความเครียดความวิตกกังวลหรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อใบหน้าที่ตึงเครียดโดยไม่รู้ตัวหากพฤติกรรมนี้กลายเป็นนิสัยอาจส่งผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างไม่คาดคิดนอกจากนี้ยังอาจทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดเกี่ยวกับอารมณ์และบุคลิกของเราในบทความนี้เราจะมาสำรวจสาเหตุของการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดผลกระทบที่เกิดขึ้นและวิธีแก้ไขเพื่อให้ใบหน้าผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น 1. สาเหตุของการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดพฤติกรรมการขมวดคิ้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสาเหตุหลักๆดังนี้ 1.1 ความเครียดและความวิตกกังวลหนึ่งในสาเหตุหลักของการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดก็คือความเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินความสัมพันธ์หรือปัญหาส่วนตัวเมื่อเรารู้สึกกดดันสมองจะสั่งให้ร่างกายตอบสนองโดยอัตโนมัติและใบหน้าก็มักจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงอารมณ์เมื่อความเครียดสะสมมากขึ้นพฤติกรรมนี้อาจเกิดขึ้นบ่อยโดยไม่รู้ตัว 1.2 ความเคยชินและพฤติกรรมที่ติดตัวบางคนอาจขมวดคิ้วเป็นนิสัยโดยไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เลยอาจเป็นเพราะทำบ่อยจนกลายเป็นพฤติกรรมที่ร่างกายจดจำเช่นบางคนมักจะขมวดคิ้วเวลาคิดหนักหรือแม้แต่ขณะอ่านหนังสือหรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ 1.3 ปัญหาด้านสายตาคนที่มีปัญหาสายตาเช่นสายตาสั้นยาวหรือเอียงอาจขมวดคิ้วเพื่อลดความพร่ามัวของภาพโดยไม่รู้ตัวเมื่อต้องเพ่งสายตามากขึ้นกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากและคิ้วจะเกร็งตัวซึ่งทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ง่าย 1.4 ปัญหาสุขภาพเช่นไมเกรนและภาวะปวดศีรษะเรื้อรังอาการปวดหัวบางประเภทเช่นไมเกรนอาจทำให้คนไข้ขมวดคิ้วโดยอัตโนมัติเนื่องจากความรู้สึกปวดมักจะกระจุกตัวอยู่บริเวณหน้าผากและขมับ 1.5 อิทธิพลของอารมณ์เช่นความโกรธหรือความหงุดหงิดอารมณ์มีบทบาทสำคัญต่อพฤติกรรมของใบหน้าคนที่มีความเครียดสะสมมักจะมีแนวโน้มทำหน้านิ้วคิ้วขมวดมากกว่าคนที่อารมณ์แจ่มใส 2. ผลกระทบจากการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดพฤติกรรมนี้อาจส่งผลกระทบหลายด้านทั้งในแง่ของร่างกายจิตใจและสังคม 2.1 ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยการขมวดคิ้วเป็นเวลานานจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากและคิ้วเกิดร่องลึกขึ้นเมื่อทำซ้ำๆเป็นระยะเวลานานผิวหนังจะสูญเสียความยืดหยุ่นส่งผลให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย 2.2 ส่งผลต่อบุคลิกภาพและความสัมพันธ์กับผู้อื่นคนที่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลาอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนอารมณ์เสียเครียดหรือไม่เป็นมิตรทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องพูดคุยด้วย 2.3 ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าและปวดศีรษะเมื่อกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าตึงเครียดเป็นเวลานานอาจทำให้รู้สึกปวดตึงบริเวณหน้าผากขมับและรอบดวงตาบางคนอาจมีอาการปวดศีรษะแบบเรื้อรังจากการเกร็งกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัว 2.4 กระทบต่ออารมณ์และสุขภาพจิตการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดสามารถทำให้เกิดวงจรของความเครียดได้เมื่อใบหน้าอยู่ในภาวะเครียดสมองจะได้รับสัญญาณว่าเรากำลังรู้สึกกดดันและตอบสนองด้วยการเพิ่มระดับฮอร์โมนความเครียดทำให้รู้สึกเครียดยิ่งขึ้น 3. วิธีแก้ไขและลดพฤติกรรมการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดหากคุณพบว่าตัวเองมีนิสัยขมวดคิ้วบ่อยๆการปรับพฤติกรรมและฝึกการผ่อนคลายสามารถช่วยลดปัญหานี้ได้ 3.1 ฝึกสังเกตตัวเองการตระหนักรู้ว่าตัวเองทำหน้านิ้วคิ้วขมวดบ่อยแค่ไหนเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงลองตั้งกระจกเล็กๆบนโต๊ะทำงานหรือใช้กล้องมือถือส่องดูใบหน้าตัวเองเป็นระยะ 3.2 ฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าลองออกกำลังกายใบหน้าเช่นหลับตาแล้วปล่อยให้ใบหน้าผ่อนคลายยกคิ้วขึ้นแล้วปล่อยลงเบาๆนวดบริเวณหน้าผากและขมับเพื่อคลายความตึงเครียด 3.3 ฝึกเทคนิคการหายใจและการทำสมาธิการหายใจลึกๆและการทำสมาธิสามารถช่วยลดความเครียดและทำให้ใบหน้าผ่อนคลายขึ้น 3.4 ปรับสภาพแวดล้อมให้สบายตาถ้าคุณขมวดคิ้วเพราะแสงจ้าเกินไปหรือจ้องหน้าจอเป็นเวลานานลองปรับแสงไฟให้เหมาะสมและพักสายตาจากจอคอมพิวเตอร์ทุกๆ 20 นาที 3.5 ปรับปรุงพฤติกรรมการใช้สายตาหากคุณมีปัญหาสายตาควรไปตรวจตาและเลือกใช้แว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่เหมาะสม
3.6 ใช้เทคนิคเตือนตัวเองติดโน้ตเล็กๆบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เขียนว่าผ่อนคลายใบหน้าใช้แอปพลิเคชันช่วยเตือนให้พักสายตาและผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า 3.7 พักผ่อนให้เพียงพอการนอนหลับอย่างเพียงพอจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายส่งผลให้พฤติกรรมขมวดคิ้วลดลงการทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นความเครียดความเคยชินหรือปัญหาสุขภาพแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พฤติกรรมนี้สามารถส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและอารมณ์ในระยะยาวได้การฝึกให้ตัวเองผ่อนคลายและตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมของตัวเองจะช่วยให้ใบหน้าดูสดใสขึ้นมีบุคลิกที่เป็นมิตรมากขึ้นและมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอีกด้วยข้อ 5 ปล่อยปละเลยรูปร่างหน้าตาผลกระทบและแนวทางแก้ไขรูปร่างหน้าตาเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบุคลิกและสุขภาพของแต่ละคนการดูแลรูปร่างและภาพลักษณ์ภายนอกไม่ใช่แค่เรื่องของความงามแต่ยังส่งผลต่อความมั่นใจโอกาสทางสังคมสุขภาพและความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไรก็ตามหลายคนกลับละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จนกระทั่งเกิดผลกระทบในระยะยาวการปล่อยปละเลยรูปร่างหน้าตาไม่ได้หมายถึงแค่ไม่แต่งตัวให้ดูดีหรือไม่ดูแลผิวพรรณเท่านั้นแต่รวมถึงการไม่ดูแลสุขภาพร่างกายไม่ออกกำลังกายไม่ควบคุมอาหารและไม่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตนเองบทความนี้จะกล่าวถึงสาเหตุของการละเลยรูปร่างหน้าตาผลกระทบที่เกิดขึ้นและแนวทางแก้ไขเพื่อให้แต่ละคนสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้สาเหตุของการปล่อยปละเลยรูปร่างหน้าตาความเครียดและภาระหน้าที่หลายคนมีภาระงานที่หนักและความเครียดจากชีวิตประจำวันจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเช่นคนที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนไม่ออกกำลังกายและกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เพราะสะดวกและรวดเร็วขาดแรงจูงใจและความมั่นใจในตนเองบางคนคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถพอหรือรูปร่างหน้าตาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จึงหมดกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่านิยมและสิ่งแวดล้อมบางสังคมหรือวัฒนธรรมอาจไม่ได้ให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตามากนักหรือบางครั้งการใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่คนรอบตัวไม่ใส่ใจสุขภาพก็อาจทำให้บุคคลนั้นละเลยรูปร่างหน้าตาของตัวเองความสะดวกสบายในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นทำให้หลายคนใช้ชีวิตแบบไม่ต้องออกแรงมากเช่นการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันแทนการออกไปเดินซื้ออาหารการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานและการใช้เวลากับโทรศัพท์มือถือมากกว่าการออกไปทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมสุขภาพปัญหาสุขภาพจิตโรคซึมเศร้าความวิตกกังวลหรือปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆอาจทำให้คนหมดพลังในการดูแลตัวเองไม่อยากแต่งตัวไม่อยากออกกำลังกายและละเลยการดูแลร่างกายผลกระทบจากการละเลยรูปร่างหน้าตาสุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมการไม่ดูแลร่างกายเช่นการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ขาดการออกกำลังกายและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพออาจนำไปสู่โรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจและปัญหาสุขภาพอื่นๆขาดความมั่นใจในตนเองเมื่อบุคคลรู้สึกว่าตนเองดูไม่ดีหรือไม่ดึงดูดอาจส่งผลต่อความมั่นใจในตนเองทำให้ไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าพูดในที่สาธารณะและรู้สึกไม่พอใจกับตนเองกระทบต่อความสัมพันธ์ทางสังคมคนที่ไม่ดูแลรูปร่างหน้าตาอาจพบว่าการเข้าสังคมเป็นเรื่องยากขึ้นเพราะรูปลักษณ์ที่ดูโทรมหรือการแต่งตัวที่ไม่เรียบร้อยอาจทำให้บุคคลอื่นมองว่าเป็นคนไม่ใส่ใจตนเองส่งผลต่อโอกาสทางอาชีพในหลายสายงานภาพลักษณ์ภายนอกมีความสำคัญเช่นการทำงานในสายงานบริการการขายหรือการเป็นผู้นำองค์กรการปล่อยปละเลยรูปร่างหน้าตาอาจทำให้เสียโอกาสในการเติบโตทางอาชีพเกิดปัญหาทางจิตใจคนที่ปล่อยปละเลยตัวเองเป็นเวลานานอาจเข้าสู่ภาวะซึมเศร้ารู้สึกหมดกำลังใจและไม่เห็นคุณค่าในตัวเองซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจที่รุนแรงขึ้นแนวทางแก้ไขเพื่อดูแลรูปร่างหน้าตาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและเพิ่มผักผลไม้ในมื้ออาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นการเดินวิ่งว่ายน้ำหรือเล่นโยคะนอนหลับให้เพียงพอวันละ 6-8 ชั่วโมง
สร้างแรงจูงใจในการดูแลตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ เช่นลดน้ำหนัก 3 กิโลกรัมใน 2 เดือน หรือออกกำลังกายวันละ 30 นาที หาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและความงามเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หาเพื่อนหรือกลุ่มที่สนใจเรื่องการดูแลตัวเองเหมือนกัน พัฒนาภาพลักษณ์ภายนอก แต่งตัวให้เหมาะสมกับรูปร่างและบุคลิกของตนเอง ดูแลผิวพรรณด้วยการล้างหน้าทาครีมบำรุง และดื่มน้ำให้เพียงพอ ดูแลทรงผมและความสะอาดของร่างกาย ดูแลสุขภาพจิต ฝึกการคิดบวกและสร้างทัศนคติที่ดีต่อตัวเอง หาวิธีลดความเครียดเช่นการทำสมาธิการออกไปเที่ยวหรือการพูดคุยกับเพื่อน หากรู้สึกว่าปัญหาทางจิตใจรุนแรงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ใช้เวลากับคนที่มีพฤติกรรมสุขภาพดี และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการดูแลตัวเอง เช่นจัดห้องให้น่าอยู่ วางแผนมื้ออาหารสุขภาพ การปล่อยปละเลยรูปร่างหน้าตาอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นความเครียดขาดแรงจูงใจปัญหาสุขภาพจิต หรือวิถีชีวิตที่เร่งรีบ แต่สิ่งสำคัญคือการตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อดูแลตนเองให้ดีขึ้น การดูแลรูปร่างหน้าตาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสวยงามภายนอก แต่เป็นการให้คุณค่าแก่ตัวเองส่งผลต่อสุขภาพ ความมั่นใจและโอกาสในชีวิตการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อยสามารถทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ข้อ 6. การปิดกั้นตัวเองจากสังคม สาเหตุผลกระทบและแนวทางแก้ไข การปิดกั้นตัวเองจากสังคม เป็นภาวะที่บุคคลเลือกแยกตัวออกจากสังคม ไม่ต้องการพบปะหรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือสังคมรอบตัว อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวหรือเป็นระยะเวลานาน ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตสุขภาพกาย และคุณภาพชีวิตโดยรวมของบุคคลนั้นได้อย่างมาก ในบทความนี้เราจะมาวิเคราะห์สาเหตุของการปิดกั้นตัวเองจากสังคม ผลกระทบที่เกิดขึ้นและวิธีการแก้ไขปัญหานี้ สาเหตุของการปิดกั้นตัวเองจากสังคม 1. ปัญหาทางด้านสุขภาพจิต โรคซึมเศร้า บุคคลที่มีภาวะซึมเศร้ามักมีแนวโน้มแยกตัวจากสังคม เพราะรู้สึกหมดกำลังใจ ไม่อยากทำกิจกรรมใดๆ และรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่า โรควิตกกังวล ผู้ที่มีความวิตกกังวลทางสังคมมักกลัวการถูกตัดสินจากผู้อื่น และหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมเพื่อลดความกดดัน โรคเครียดหลังเหตุการณ์รุนแรง ผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์อันเลวร้าย เช่นการถูกทำร้ายร่างกาย อุบัติเหตุร้ายแรงหรือสงคราม อาจมีความกลัวและไม่ไว้วางใจสังคม ทำให้เลือกที่จะอยู่ลำพัง โรคบุคลิกภาพหลบเลี่ยงบุคคลที่มีลักษณะบุคลิกภาพเช่นนี้มักรู้สึกกลัวการถูกปฏิเสธหรือถูกวิจารณ์ จึงเลือกแยกตัวออกจากสังคม 2. ประสบการณ์เชิงลบในอดีต ถูกกลั่นแกล้งหรือรังแก การถูกกลั่นแกล้งในวัยเด็กหรือวัยทำงานอาจทำให้บุคคลไม่มั่นใจในตนเอง และพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว การถูกหักหลังจากเพื่อนหรือความรักที่ล้มเหลว อาจทำให้บุคคลรู้สึกหมดศรัทธาต่อมนุษย์ และเลือกที่จะอยู่ลำพัง 3. ความเคยชินกับการอยู่คนเดียว การทำงานที่ต้องอยู่คนเดียวเป็นเวลานาน อาชีพบางอย่าง เช่นนักเขียน โปรแกรมเมอร์ หรือศิลปิน อาจทำให้บุคคลเคยชินกับการอยู่คนเดียว จนไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ความชอบส่วนตัว บางคนอาจเป็นคนเก็บตัวโดยธรรมชาติ และไม่รู้สึกว่าได้รับพลังงานจากการเข้าสังคม จึงเลือกอยู่คนเดียวมากกว่า 4. เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดีย การใช้เทคโนโลยีแทนการสื่อสารแบบเผชิญหน้า การใช้โซเชียลมีเดียโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตมากเกินไป อาจทำให้บุคคลรู้สึกว่าตนเองมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องออกไปพบปะกับใครจริงๆ การเสพติดโลกเสมือนเกมออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มเสมือนจริง อาจทำให้บางคนเลือกใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ แทนการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในโลกจริง ผลกระทบของการปิดกั้นตัวเองจากสังคม 1. ผลกระทบต่อสุขภาพจิต อาการซึมเศร้าและความวิตกกังวลอาจรุนแรงขึ้น
มีแนวโน้มคิดลบเกี่ยวกับตนเองและสังคม เสี่ยงต่อภาวะโดดเดี่ยวทางอารมณ์ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่ร้ายแรงขึ้น 2. ผลกระทบต่อสุขภาพกาย การขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นขาดการออกกำลังกายกินอาหารไม่มีประโยชน์ หรือไม่ดูแลสุขภาพของตนเอง มีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง เนื่องจากความเครียดที่สะสม 3. ผลกระทบต่อความสัมพันธ์และการทำงาน บุคคลที่ปิดกั้นตัวเองจากสังคมอาจสูญเสียโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต อาจมีปัญหาในการทำงาน เช่นขาดทักษะในการสื่อสาร ทำงานเป็นทีมได้ยาก หรือขาดเครือข่ายสนับสนุนในที่ทำงาน วิธีแก้ไขและฟื้นฟูตัวเอง 1. ค่อยๆ ปรับตัวและเปิดรับสังคม เริ่มต้นจากการออกไปข้างนอกบ้าง เช่นไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ หรือทำกิจกรรมที่ชอบ ลองสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทีละน้อย เช่นพูดคุยกับพนักงานร้านค้าหรือทักทายเพื่อนบ้าน หากรู้สึกเครียดหรือกลัวการเข้าสังคม อาจเริ่มจากการพบปะกับคนสนิทก่อน 2. หาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากมีภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล ควรพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาและแนวทางบำบัดที่เหมาะสม เข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนที่ช่วยให้สามารถพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์กับคนที่มีปัญหาคล้ายกัน 3. ฝึกทักษะทางสังคมและสร้างกิจวัตรที่สมดุล ฝึกการเข้าสังคมผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่นเล่นกีฬาอาสาสมัครหรือเข้าคลาสเรียน กำหนดเวลาให้กับตนเองเพื่อป้องกันการแยกตัวมากเกินไป เช่นกำหนดให้ตนเองออกไปพบเพื่อนอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง จัดสรรเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อลดการพึ่งพาชีวิตออนไลน์มากเกินไป การปิดกั้นตัวเองจากสังคมอาจเกิดจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสุขภาพจิต ประสบการณ์เชิงลบหรือความเคยชินกับการอยู่คนเดียว แม้ว่าการอยู่คนเดียวจะไม่ใช่เรื่องผิด แต่การปิดกั้นตัวเองจากสังคมเป็นเวลานานอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและร่างกาย การเรียนรู้ที่จะเปิดรับสังคมอย่างค่อยเป็นค่อยไป การหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ และการสร้างกิจวัตรที่สมดุลจะช่วยให้สามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ในระยะยาว ข้อ 7. ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย ผลกระทบและแนวทางแก้ไข การใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายอาจเป็นเรื่องที่หลายคนเคยเผชิญ แม้ว่าบางครั้งมันจะดูเหมือนเป็นอิสระไม่มีความกดดันหรือภาระ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนที่ไม่มีเป้าหมายอาจรู้สึกหลงทางขาดความหมายและหมดกำลังใจในการใช้ชีวิต ในบทความนี้เราจะมาวิเคราะห์ผลกระทบของการไม่มีเป้าหมายในชีวิตและแนวทางในการค้นหาเป้าหมายเพื่อให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้น 1. ความหมายของการใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายการใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายหมายถึงการใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีแผนไม่มีแรงผลักดันหรือไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้มักจะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่มีแรงจูงใจหรือบางครั้งอาจรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์หรือการพัฒนาตนเองตัวอย่างของการใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายทำงานไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมายระยะยาวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโซเชียลมีเดียหรือความบันเทิงโดยไม่เกิดประโยชน์ไม่มีความฝันหรือเป้าหมายที่อยากบรรลุในชีวิตขาดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง 2. ผลกระทบของการไม่มีเป้าหมายการขาดเป้าหมายในชีวิตส่งผลกระทบในหลายด้านทั้งสุขภาพจิตสังคมและความสำเร็จในชีวิต 1. ผลกระทบทางด้านจิตใจรู้สึกว่างเปล่าและไม่มีคุณค่าคนที่ไม่มีเป้าหมายมักจะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายขาดแรงบันดาลใจและอาจรู้สึกเคว้งคว้างเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคเกิดความเครียดและซึมเศร้าการไม่มีเป้าหมายอาจทำให้เกิดความรู้สึกเครียดและวิตกกังวลเนื่องจากขาดความมั่นใจในอนาคตขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆหากไม่มีเป้าหมายคนเราจะขาดแรงผลักดันในการตื่นเช้ามาทำสิ่งต่างๆและอาจทำให้สูญเสียพลังงานในการใช้ชีวิต 2.2 ผลกระทบทางด้านสังคมความสัมพันธ์กับผู้อื่นอาจลดลง
คนที่ไม่มีเป้าหมายอาจขาดความกระตือรือร้นในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ขาดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่อสังคมเมื่อขาดเป้าหมายคนเรามักจะไม่ใส่ใจในการทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่นหรือขาดแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือสังคม 2.3 ผลกระทบทางด้านความสำเร็จในชีวิตไม่ก้าวหน้าในอาชีพการงานคนที่ไม่มีเป้าหมายอาจไม่พยายามพัฒนาทักษะใหม่ๆหรือหาความก้าวหน้าในอาชีพทำให้ติดอยู่ในสถานะเดิมขาดความมั่นคงทางการเงินการไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอาจนำไปสู่การใช้จ่ายที่ไม่มีการวางแผนทำให้ขาดความมั่นคงทางการเงิน 3. สาเหตุที่ทำให้คนไม่มีเป้าหมายมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนขาดเป้าหมายในชีวิตซึ่งอาจเป็นผลจากสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูหรือประสบการณ์ในอดีต 3.1 การเลี้ยงดูและประสบการณ์ในวัยเด็กการถูกตามใจมากเกินไปอาจทำให้ไม่มีแรงผลักดันการไม่ได้รับโอกาสในการตัดสินใจด้วยตัวเองการได้รับการกดดันให้ทำตามเส้นทางที่ไม่ได้เลือกเอง 3.2 สภาพแวดล้อมและสังคมอิทธิพลจากสื่อที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบและรู้สึกต่ำต้อยไม่มีต้นแบบที่เป็นแรงบันดาลใจ 3.3 ความล้มเหลวและการสูญเสียการผิดหวังจากความฝันที่ไม่เป็นจริงทำให้รู้สึกท้อแท้การสูญเสียบุคคลสำคัญอาจทำให้หมดกำลังใจในการเดินหน้าต่อ 4. วิธีค้นหาเป้าหมายในชีวิตแม้ว่าการใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายอาจฟังดูเป็นเรื่องที่น่ากังวลแต่ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงและค้นหาเป้าหมายให้กับตัวเองได้สำรวจตัวเองถามตัวเองว่าชอบอะไรการค้นหาเป้าหมายเริ่มจากการรู้จักตัวเองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขลองทำสิ่งใหม่ๆบางครั้งเป้าหมายอาจไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่เกิดจากการลองทำสิ่งใหม่ๆแล้วพบว่ามันเหมาะกับเราการใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายอาจทำให้เรารู้สึกว่างเปล่าขาดความหมายและไม่มีพลังในการใช้ชีวิตอย่างไรก็ตามเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยการสำรวจตัวเองตั้งเป้าหมายเล็กๆและพยายามค้นหาสิ่งที่เราหลงไหลแม้ว่าจะต้องใช้เวลาแต่ทุกคนสามารถสร้างเป้าหมายในชีวิตและมีชีวิตที่มีความหมายได้สุดท้ายนี้ลองถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราพอใจกับสิ่งที่เราใช้เวลาไปหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่บางทีอาจถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแล้วอายุ 65 ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องปล่อยตัวเองให้หมดเสน่ห์หรือไม่มีชีวิตชีวาสิ่งสำคัญคือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้คุณดูแก่เกินวัยและแทนที่ด้วยการดูแลตัวเองมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตให้เต็มที่หากคุณสามารถหลีกเลี่ยง 7 ข้อนี้ได้คุณจะยังคงดูดีมีเสน่ห์และเป็นที่รักของคนรอบข้างไปตลอดชีวิต